ปลาโนนจันทร์ตัวใหญ่ๆที่เขาที่ไข่ไปสั่งบนไดจักตัว ยังมาแต่เช้าจะไม่ได้ มันบกเข่าของเรา ตับเบิดเราได้ปลาไงไปขายแล้วคนหลายอยู่เนอะว่าน้ำทำแล้วเอามือตรงๆและเข้าขาไปฉันลอยน้ำอยู่ เราบนไดจักตัวเลยค่ะลากทั้งหลายเราแตกหรือเปล่ามีเดือนนะแม่มีเดือน เนี่ยเราบังมืออยู่แต่ทำไมน้ำไม่ไหลอีกอ่ะ นี่น่าจะว่าแต่มือเศร้าอยู่แล้วนี่ มันว่ามันดูดอยู่ดูดอะไรดูดอันนี้นะดูดน้ำอ้าว